เป๊กวงซิลร้องเพลงฉลองก้อยตูนแต่งงานกลางคอนเสิร์ตที่เชียงรายหวังรอบนี้เลือกเพลงไม่พลาดเป๊กวงซิลร้องเพลงฉลองก้อยตูนแต่งงานกลางคอนเสิร์ตที่เชียงรายหวังรอบนี้เลือกเพลงไม่พลาดเป๊กวงซิลร้องเพลงฉลองก้อยตูนแต่งงานกลายเป็นตำนานที่หลายคนพูดถึงไม่รู้จบสำหรับวีรกรรมสุดเกรียนที่เมาตั้งแต่บ่ายสองของนักร้องหนุ่มเป๊กวงซิลแถมยังรั่วสุดขีดร้องเพลงสองรักในงานแต่งปั๊บโปเตโต้กับใบเตยจนถูกเรียกว่าเป๊กร่างสิบซึ่งหลังจากนั้นก็มีหลายคนแซวว่าเป๊กวงซิลจะได้ไปร่วมงานแต่งงานของตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวินหรือไม่ก่อนจะมีเฉลยว่าไม่ได้ไปเพราะติดงานในวันนั้นพอดีแต่ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้ไปร่วมแสดงความยินดีคู่บ่าวสาวถึงที่งานแต่ในคืนวันที่29พฤศจิกายน2563หนุ่มเป๊กก็ส่งความยินดีไปให้จากบนเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงรายแถมงานนี้เจ้าตัวยังแอบแซวตัวเองแบบขำๆว่าเสียดายอีกงานหนึ่งที่กรุงเทพมหานครที่เป็นวันดีของพี่ก้อยพี่ตูนหลายๆคนบอกว่าหรือเป็นเพราะว่าแฟนคลับพี่ตูนรวมเงินกันแล้วจ้างวงซิลมางานนี้จะได้ไม่ต้องไปโผล่ที่งานแต่งงานเพราะฉะนั้นผมอยากให้ลืมเรื่องเก่าๆไปก่อนนะครับอยากให้เรามาสร้างสิ่งดีๆใหม่ๆร่วมกันเพื่อศิลปินที่เรารักเรามาร่วมมอบของขวัญให้กับพี่ตูนพี่ก้อยกันนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเพลงที่เราเอามาจะพลาดอีกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าความรักจะคุ้มครองพี่ตูนและพี่ก้อยนะครับก่อนจะโชว์ร้องเพลงแสงสุดท้ายของวงบอดี้สแลมให้เป็นของขวัญวันแต่งงานกับหนุ่มตูนและสาวก้อยและพอจบเพลงก็ชวนให้แฟนๆร่วมอวยพรพร้อมกันว่ายินดีด้วยครับพี่ตูนพี่ก้อยThank you.